ตัวนี้ก็จะเป็นแหลกพับได้นะคะ วางถาดสำหรับว่าวางในเครื่องดื่มโต๊ะที่ไม่ค่อยมีพื้นที่ตัวนี้งานตัวอย่างตัวนี้งานจะเป็นเหล็กชุบโครเมียมนะคะถ้าเกิดเอาไว้ตากแดดตากลมมากๆเนี่ยถ้าไม่เก็บเข้าเนี่ยสนิมมันก็อาจจะขึ้นได้แต่ว่าอันนี้อย่างบางฟิลงานของลูกค้าก็ถ้าลูกค้าเก็บไว้ในร่มอายุการใช้งานก็จะเป็นหลายปีอันนี้ก็จะประมาณปีกว่าที่ไปถ่ายร้านลูกค้ามานะคะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะสอบถามได้แล้วก็มีอะไรก็สามารถจะขอใบเสนอราคาได้มาทางอีเมลหรือว่าโทรศัพท์สอบถามได้ค่ะสวัสดีค่ะ